เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีนำชมและเลือกซื้อเลือกอยู่นะแปลงนี้อยู่อาศัยก็ได้ค้าขายก็ได้ครับติดถนนลาดยางค้าขายเหมาะเลยทีเดียวมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับตัวบ้านมี3ห้องนอนเลยทีเดียวบ้านหลังใหญ่นะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงสภาพดีโครงสร้างดีครับไม่แตกไม่ร้าวทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่เลยนะครับพื้นที่2 งานครับแปลงนี้โฉนดคุดแดงสวยๆถูกๆด้วยนะครับ1,500,000 บาทเท่านั้นเองก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้แปลงนี้อยู่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ